สวัสดีค่ะทุกคน Hello everybody. I'd like to take this part in the beginning of the video to inform you guys that I am parting this video into two parts again. In English version is going to be on the second part and I am giving timestamps in description box. Enjoy the session and or just seeing it from beginning until English part.สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะเรามาถึงวันที่14แล้วซึ่งก็เป็นวันไฟนอลแล้วนะคะวันนี้วีรนุชก็จะมาพูดถึงผลลัพธ์เลยนะคะคือเราได้ทำโยคะไปแล้วเมื่อเช้าตอนนี้เป็นตอนเย็นนะคะวีรนุชกำลังเตรียมฟักทองเป็นเพราะว่าทานอาหารค่ำไปแล้วตอน5 โมงนะคะตอนนี้ก็เลยจะทำฟักทองเผื่อหิว เผื่อหิวแบบดึกกว่านี้นะคะแล้วก็จะทานไปด้วยอย่างไรก็แล้วแต่กลับมาในวันสุดท้ายวันท้ายสุดนี้นะคะสิ่งที่คุณนุชจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือผลนะคะทางด้านร่างกายที่เราวัดที่เราชั่งที่เราเห็นที่ความพึงพอใจเอาแบบรับก่อนว่าวีรนุชวัดเอว2ช่วงนะคะช่วงที่คลอดที่สุดแล้วก็ช่วงบริเวณปีกสะโพกนะคะหรือว่าบริเวณพุงย้อยของเรานั่นเองแล้วก็ชั่งน้ำหนักแค่นั้นเองนะคะสำหรับแคลอรี่จำนวนแคลอรี่ที่ทานนั้นนะคะวีรนุชก็ใช้วิธีการคำนวณแบบคร่าวที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแล้วแต่ว่าเราต้องการความแม่นยำระดับไหนความจริงจังระดับไหนสำหรับวีรนุชเนาะเราเคยชินกับร่างกายแล้วเราพอจะทราบแล้วว่าร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราคร่าวๆว่าน้ำหนักเท่านี้อายุเท่านี้กิจกรรมประจำวันประมาณนี้นะคะทานประมาณนี้มันจะมีความแม่นยำราวๆกี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะพอรู้แล้วก็จะได้จัดการกับพอร์ชั่นหรือว่าจำนวนแคลอรี่ที่ทานเข้าไปซึ่งก็อย่างที่บอกตอนแรกน้ำหนัก49อายุ39นะคะแล้วก็เข้ายิมสัปดาห์ละ1ครั้งละ1ชั่วโมงแต่ตอน14วันเนี่ยได้เข้า1ครั้งนะคะก็1ชั่วโมงเหมือนเดิมแต่ก็ไม่หนักหน่วงมากแล้วเป็นการเข้ายิมที่ไม่เข้มข้นแล้วก็ไม่ได้มีโค้ชแนะนำนะคะแต่ว่า1ชั่วโมงนี้คือการออกกำลังกายต่อเนื่องนะคะที่ต่อเนื่องไม่ได้หมายความว่าแบบไม่พักสักวินาทีวีรนุชจะใช้วิธีการเล่นเป็นเรปนะคะพัก30นาทีถึง60นาทีขึ้นอยู่กับว่าวีรนุชเล่น2ชนิดพ่วงหรือเล่นชนิดเดียวถ้าเล่นชนิดเดียวนะคะก็จะประมาณ30ถึง45นาทีก็เรปประมาณสักแล้วแต่ว่าเป็น high reps หรือว่าปกติ rep นะคะถ้าปกติก็ประมาณสัก10ถึง15นะคะราวๆเนี้ยแล้วแต่ว่าเท่าไหร่แล้วก็จะทำประมาณสัก5เซตนะคะ3ถึง5เซตแล้วแต่ความขี้เกียจความเหนื่อยพลังงานของเราด้วยนะแล้วก็คืออันนี้เป็นสูตรที่ไม่เคร่งครัดนะคะบางครั้งถ้าเราทำออกกำลังกาย2เวทนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าเราเล่นขาต้นขาด้านหน้าแล้วเราจะไปเล่นแฮมสตริงข้างหลังนะคะสลับกัน2อันนะคะแล้วก็จะสลับเซตกันระหว่าง2อันเนี่ยก็ทำ2อันรวม10เซตนะคะ10เซตแล้วก็พัก1นาทีแล้วก็กลับมาทำอะไรประมาณนั้นนะก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยไปหลังจากขาเสร็จก็จะไปหลังก็แล้วแต่ไปหลังไปหน้าอกนะคะแล้วแต่ว่าอันไหนจะมาก่อนอยากทำอะไรก็อันนั้นนะคะส่วนท้องวีรนุชจะไม่ค่อยเล่นแล้วก็ปิดท้ายด้วยคาร์ดิโอราวๆ7นาทีถึง10นาทีแค่นั้นเองเป็นฮิตนะคะอย่างถ้าเราปั่นจักรยานก็ปั่นเร็วๆให้ระดับวัตต์เพิ่มขึ้นแตะ200วัตต์ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ช้าสลับกันเนาะประมาณสัก20วิ30วิ40วิแล้วแต่จะสลับกันแบบเนี้ยนะคะถ้า20ก็20 30ก็30 40ก็40วีรนุชไม่ได้แบบตามเทรนเนอร์เนาะก็จะแบบเอาตามที่ฉันสะดวกที่ฉันทำได้ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่าต้องเอาไปทำตามแต่เป็นอีกหนึ่งทางสำหรับการไม่เคร่งเครียดและทำไปสนุกไปมีความสุขไปถ้าหมดพาชั่นนะคะก็อาจจะทำแบบเบาๆสุดๆไปหรือว่าพักไปเลยอะไรแบบเนี้ยได้แต่มาหลังจากที่ในภารกิจ14วันนะคะได้เข้ายิมแค่1ครั้งเนาะที่เหลือก็โยคะเท่าที่เห็นนะคะแต่มีอีกหนึ่งอย่างกิจกรรมที่ทำก็คือการเดินน้องหมาเนาะเดินทุกวันค่ะเดินทุกวันเดินเยอะเดินบ่อยนั่นเองนะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้กิจกรรมต่างได้นะคะเสร็จแล้วมาถึงผลกัน
เอวนะคะลดลงเกือบนิ้วน้ำหนักเอวทั้ง2ส่วนนะคะลดลงทั้ง2ส่วนเกือบนิ้วหรือแปะนิ้วแต่เราก็แบบอย่าพูดเวอร์เลยเอาสักแบบต่ำนิ้วนิดนึงนะแต่ว่าเกินครึ่งนิ้วมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็น้ำหนักลดลง1กิโลกรัมที่จริงแล้วมัน1กว่าเนาะก็เหลือ 47.7 อะไรประมาณนั้นแต่ว่าเราก็ตีไปเลยเผื่อเป็นโอกาสที่แบบน้ำลดน้ำนี่ก็ลดไปแค่1กิโลกรัมแล้วกันสำหรับเปอร์เซ็นต์การลดของแต่ละคนทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเข้มงวดในการออกกำลังกายว่าเราออกหนักออกเบาด้วยนะคะและที่สำคัญขึ้นอยู่กับ body mass ของคนคนนั้นด้วย body mass คืออะไรอย่างเช่นมวลกล้ามเนื้อต่อมวลไขมันมีไขมันมากมีไขมันน้อยมีกล้ามเนื้อมากมีกล้ามเนื้อน้อยเนาะเราสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในเรื่องทางนี้นะคะแต่สำหรับวีรนุชถามว่าที่เราทำตรงนี้ไปเพื่ออะไรนะคะเราก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าวีรนุชไม่เคยทำแพ็คแบบถ้าทำต่อเนื่อง14วันแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะมันจะมีผลไหมหากเราทำแบบไม่ใช่ฮิตแล้วไม่ใช่ทาบาตะแบบไม่ต้องแบบเอาเป็นเอาตายเคร่งเครียดเพื่อที่จะปั้นหุ่นนะคะแล้วบางวันหรือว่าถึงจุดหนึ่งหุ่นได้แต่ใจมันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันผลักดันตัวเองไปได้ปี1 2 ปีแล้วหลังจากนั้นคือ swing back อะไรแบบเนี้ยอันนี้จะไม่เอาเพราะว่าวีรนุชเป็นคนที่ใช้ชีวิตใช้ร่างกายค่อนข้างหนักหน่วงที่ใช้หนักหน่วงไม่ได้หมายความว่าแต่มันก็แล้วแต่ละคนนะแต่ของวีรนุชใช้หนักหน่วงคือเราต้องทำงานคือบอดี้ของเราสร้างขึ้นมาเพื่อฟังก์ชันหยิบจับนั่นนี่นู่นปีนป่ายอะไรนั่นนี่นู่นเราต้องทำได้เราต้องสามารถที่จะมีร่างกายที่มันฟังก์ชันให้เราเวลาที่เราปีนแล้วขากับแขนทำงานสัมพันธ์กันร่างกายตัวนั่นนี่นู่นทำงานสัมพันธ์กันการออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเท่านั้นนะคะในช่วงเวลาที่เรามีเวลาเหลือเยอะแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้งานที่มันไม่ได้ทำงานที่มันใช้แรงเนาะก็เลยเป็นมาแบบเนี้ยผลถือว่าพึงพอใจไหมก็ถือว่าการที่เรามีวินัยกับตัวเองทั้งเรื่องของการกินนะคะทำให้มีผลในระดับที่ถึงแม้จะน้อยแต่มันต้องมองในระยะที่ยาวออกไปว่าเฮ้ยมันก็ได้ผลนะหากเราทำแบบนี้นะทำโยคะ3 วันหยุด2 วันแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแบบชิลๆนะคะให้เป็นนิสัยแล้วก็มันของวีรนุชนี่จะเป็นคนที่ทำโยคะก็คือแล้วแต่พลังงานแล้วก็ส่วนใหญ่จะทำไม่ซ้ำแบบเดิมมากเท่าไหร่นะคะขนาดเวลาที่เราเปิดวิดีโอเล่นตามครูนะคะคุณครูอย่างครูบางท่านเขาจะมีแอดตังก้ามียืดเหยียดมีวันอีซี่ของเขานะคะเราก็ทำวันไหนที่เป็นวันอีซี่วันนี้อยากแค่อีซี่อะไรเงี้ยวันนี้ไม่อยาก1 ชั่วโมงก็30 นาทีเราทำกิจกรรมอื่นด้วยนั่นนี่นู่นนะแต่ที่สำคัญที่สุดที่วีรนุชได้เริ่มทำแพ็คนี้นะคะได้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่เราได้พิสูจน์กับตัวเองว่าแพ็คที่เขาทำกันมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลแค่ไหนอย่างไรนะคะเราทำแล้วเราเกิดผลเห็นผลอย่างไรด้วยหรือเปล่านอกจากนี้นะคะวีรนุชยังได้ให้โอกาสตัวเองได้ไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอามาแบ่งปันเอามาพูดคุยให้กับเพื่อนๆด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีแฝงความรู้สึกที่เราอยากจะให้เพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับฟังเนี่ยได้ซึมซับเอาความรู้สึกอย่างนี้ออกไปว่าเราไม่ได้แค่ต้องการที่จะมีบอดี้ที่สวยเพื่อใครนะคะเราไม่ได้ต้องการที่จะแข็งแรงเพื่อไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะคะเราแค่รักที่จะแข็งแรงไปแบบนี้นะคะเพราะว่าหากเราไม่ใช่นักกีฬาเราไม่ต้องนึกถึงสถิตินะคะหากเราไม่ใช่นักกีฬาเราไม่ต้องนึกถึงอันดับก็ได้นะคะถึงแม้คุณเป็นนักกีฬาคุณคิดถึงสถิติและอันดับพอหลังจากเวลาที่แข่งคุณก็ยังต้องกลับเป็นบุคคลธรรมดาไม่เช่นนั้นแล้วนะคะชีวิตที่เหลือของคุณมันจะเครียดมันจะกดดันมันจะรู้สึกเฟลล้มเหลวมันจะรู้สึกแบบหล่นตกจากจุดที่ท็อปที่สุดแล้วตกลงไปแล้วมันก็จะรู้สึกเฟลกับชีวิตได้นะคะมันจะกระทบกับส่วนอื่นของชีวิตได้ก็เลยเห็นว่าเอามาแชร์แล้วค่อยๆให้ข้อมูลมาแชร์กันมาคุยกันเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับการเผาผลาญการกินการโรคภัยต่างๆที่มันไม่ได้เห็นออกมาข้างนอกนะคะข้างนอกอาจจะดูโอ้โหเป๊ะปังปริเย่ร่อง11ซิกแพคนั่นนี่นูนกล้ามหลังกล้ามแขนกล้ามขานู่นนี่นั่นแต่ข้างในเราไม่รู้นะว่าเขาทรมานแค่ไหนอะไรอย่างไรเนาะแล้วก็จิตใจของเขาด้วยว่ามีความสุขอะไรยังไงแค่ไหนหรือเปล่านะคะเพราะว่า
อันนี้คือสิ่งที่ยั่งยืนแล้ววิรนุชก็เลยอยากจะเอามาแชร์นะคะมาแชร์ทำออกมาก็เลยคิดว่าเราต้องแชร์ให้รอบด้านในแบบที่เรามีอุดมการณ์มีแนวคิดในเรื่องนี้นะคะแล้วก็มันสามารถที่จะไปปรับใช้กับเรื่องอื่นในชีวิตของเราได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราต้องทราบถึงแหล่งที่มาทราบถึงแก่นก่อนนะคะแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าร่างกายของเราทำงานแบบนี้อายุมีผลหรือการกินมีผลหรือโรคภัยมีผลหรืออะไรต่างๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีผลแล้วเวลาที่เราไปทำการออกกำลังกายนะคะเราจะได้ตั้งความหวังแต่ไม่เครียดกับการหวังนะคะให้เรามีความสุขกับปัจจุบันได้เราก็มีความหวังแล้วก็ทำทุกวันให้เรามีความสุขกับตัวเราเองทุกวันนะคะแล้วก็วิรนุชอยากจะฝากคำนี้คำเดิมนะคะทำ14 วันหรือคุณจะเล่นออกกำลังกายตามคลิปไหนตามสะดวกได้เลยตามรูปแบบที่สะดวกนะคะเน้นว่าให้เรารู้สึกดีกับร่างกายเวลาที่เราร่างกายออกกำลังกายเราก็ต้องจัดสรีระให้เหมาะสมเวลาที่เราออกกำลังกายนะคะมันจะได้ใช้กล้ามเนื้อคือบุคคลที่จะช่วยเผาผลาญพลังงานแล้วเราก็จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการออกกำลังกายนอกจากนั้นนะคะเราก็จะได้มีความสุขกับการทำไม่เคร่งเครียดไม่รู้สึกว่าเราเฟลเราเหนื่อยเราเบื่อแล้วอยากจะสวิงแบ็กในอนาคตอีก1 ปี2 ปีข้างหน้านะคะหลังจากถ่ายรูปสวยแล้วก็อีก1 ปี2 ปีพอแล้วหรือไม่ก็บางวันหาโอกาสไปให้โค้ชปั้นให้เราอีกทีนึงแล้วก็เพลทไปอีกทีนึงแล้วก็อีกปี2 ปีไปปั้นใหม่อะไรเงี้ยนะคะมันจะได้ไม่ต้องวนลูปกลับมาย้ำเดิมมันจะได้กลายเป็นความสุขที่เรามีได้สร้างได้ทุกวันมันจะได้สุขจากข้างในส่งออกมาข้างนอกข้างในนี้มีทั้งด้านจิตใจแล้วก็อวัยวะข้างในด้วยนะคะแล้วก็ส่งออกมาข้างนอกวิรนุชก็อยากฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะแล้วก็หากใครอยากจะฝากความคิดเห็นอะไรเอาไว้นะคะฝากไว้ได้แล้วก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบเร็วเท่าไหร่นะคะแต่ได้อ่านอยู่เหมือนกันนะคะต้องขออภัยล่วงหน้าเลยแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ Be healthy จาก Inside Out นะคะขอบคุณมากค่ะ Hello you guys welcome to this day 14 of the 14 days body fat trimming attempt and as promised today I'm going to come out with the result. I just finished my 14 days routine this morning and now in the evening I just preparing pumpkins for self as I already had dinner earlier like 5 p.m. and just in case I get hungry in the night time and then I could use pumpkin juice or pumpkin soup for that. It's not complicated, just pumpkin and water. Anyways, back to the result. I just measure my waist and my hips areas on day 2 and also weights my body on day 3, day 4, something like that. I weighed 49 kilograms in the beginning and my waist was the tiniest part of the waist was 28 inch and the belly part was about 29 something. Now it's reduced down. The tiniest part of my waist is down to 26 a little bit while my belly part is now 28 something. So just roughly says the waist go down approximately an inch on both parts and the weights go down about 1 kilogram. Actually I just checked my weight and it said 47.7 kilograms. I'm sorry that I didn't do it calculate it out in pounds. Right, so it's approximately 1.3 kilograms loose, but I would just say 1 kilogram down. That's it. I would like to come out and say this to you guys. This result actually depends and could vary on the body type. Like if you calculate body mass, the ratio between
muscle mass and fat mass on body as well. People who already had some mass of muscle in a good form maybe react better to exercise, this and that. So it could be varied. Yeah, it could be various. And I have to say, above of the result that I think, yeah, it's kind of work, but do it work very big? No, it's not the big thing. But I satisfied a lot. Why I satisfied? Because even when it's only an ounce or an ounce loose of work, I already would be happy because I could be disciplined to myself and not to force and pressure myself. It's really relaxed. I just arranged my habits in the way that I study. I value the inside of myself first, not the mental yet. I just talk about the organs, the works, the handlings of foods and here and there. It's not about you needed to eat a lot less here and there. Yeah, I ate just according to what I shall have per day, according to activities that I do each of the day. Like, if you don't do a lot, you shall not eat a lot. That is one thing, that is for sure. And yeah, now it's more like I now learn about my body a lot. Like, yeah, how the muscle works, how the fat loss work, how the functions of the eating inside of our body or digestive system works, what handle what, when handle thing, and what difficulty happens, and how may we fix that, the rough idea about it. And above all, now we talk about mentalities, where we could input this vibration in ourselves. Exercise is not to defeat, is not to hit the record, it's not to compare. It's actually like, yeah, if you were the sports person, you may consider to win and to hit the records. Anyways, beyond and after the routines of competitions, you gotta be able to live as normal life. You could not live in games in all time like 24/7. You gotta be able to balance that. And if the lose happen, like if you don't win, you don't keep winning, or you age and then their new blood came along and so on. You gotta handle that in mentality too. And we are not the sports people, so winning is like it's not actually our target, right? And comparing to defeat someone with someone, showing off to someone just to satisfy that someone, those someone, they're probably satisfied it for like 5 seconds, and that's the all total time we met. But the whole life that we need to stay on our bodies gotta suffer. That's not the ideal thing. So this is not for social media. This is not for social media, inline, online, offline. Not for that. Mainly for us. So I like to share this vibration to you guys that yeah, we do this path in the way that no matter what result came out, when we do it best with understandings, like we understand the input, we understand the output, we understand our mentalities more, we value that as well, and then we only do our best. We align our bodies according to what facts that we learn about our anatomy, and then not to harm our bones, our joints, our tissues as much. If it's not able to repair itself, the damage would be like occur and suffer for life. That's not good. So we can caution that, we can avoid that, we can protect that, and we can promote our body to work out in the most efficient way. And then, yeah, we just do our best in the here and now.
we set the target, we study, we understand, we talk with our guides from inside and outside, and then do our best, and that's it. And if the results come out, yeah, marvelous, it's marvelous, and it's for us. If it's not marvelous, yeah, it's not marvelous, but still I love myself, and I will still keep doing it because I'm happy doing it. It's not just like, hey, I'm now really stressed because I seem to lose. It's like, no, it's not a game here. It's only yourself and your life to consider about. And that's what I like to convey out in this 14 days pack as well. And as is my principle, so each day I perform the routines, I did my activities. If any extra, I try to be, and I made sure I came up really honest to you guys. No supplement here, supplement there, no extra gym hours there and here, just to convey out and so you guys can see my YouTubes and click more. No, it wouldn't work. It's not behind the scenes and in front of the scenes, even when the world seems to work that way these days. But you know, when it's not my principle, why should I apply it just for these 30 minutes on one video? No. How could I live with my skeleton being that way? So I just like to share with you guys, and hopefully you guys get to love yourself more. At least, you know, I bear my tummy, which normally I didn't do it, and I didn't feel like I would come in that part to do it. But I like, you know what? It's not a show off. It's just, yeah, you can see. This is the pouch, this is not, and if the 14 days work or wouldn't work, but I performed my best, I did my best, and I try to give myself the informations that necessary to all this anatomy and beyond and above all, my genuine self, the mentally parts, the spirit parts of self that I could not ignore. I need to be honest to that one part of me and as well to you guys. I hope now, not now, maybe forever, but you just feel lonely and you just happen to see me now here, and then you just feel like, hey, I'm not lonely. Actually, we have the other people who think like us too, and so on. And yeah, it doesn't really matter think like or difference, but it's kind of like open mind, you know. I open mind to see the gym peoples and see a lot of people, and if I don't feel like it's amused, I just like, okay, it's just not amused, you know. I rather go see something else that could amuse me or something like that. And yeah, be disciplined. I just know that I can be disciplined to myself. I could feed information into myself too, and yeah, I can love myself without being encouraged by others. But sometimes we need that, you know, someone encouraging us. But I like to share you this one way. Please don't lie yourself to encourage yourself. Like, yeah, I'm worth, and that person would regret. That attitude is not really healthy for us in long run. It's pretty much like the morphine that we dosed after big surgery, but we don't dose morphine into our body every day just because we have sometimes mild headache. That's the thing, you know. We could cure that. We don't say then people regret. It doesn't matter. It's their life, it's the past, it's the future. What's that stay with us here now? It's us here now. It's like, yeah, I just love myself, you know. I don't mind if that person regrets, if that person prejudge me in their mind or in their talking to the other people that I couldn't hear or something. And you know what? Doesn't really matter. Okay, I think you guys have me here. If you have any opinions, anything to share with me, or just like to talk, you know, just leave the comments. Until this point, I'm not sure if I would leave my personal contacts things on YouTube or not, because I mean I'm not so sure. But you just leave message on any of the videos that you see.
I could read. I mean, I make sure that I read, but the response may delay here and there due to activities of the day, due to the errands that I am up to each of the day too. But I value everyone I read, you guys, and you know, I try my best to reach back. I hope you be healthy from inside to outside forever. And even when we feel weak in the outside, we understand it, and then we feel strength from inside who help lift us up again, and forever. We can smile no matter what, and real smile, please, the genuine one, to yourself especially, not to someone else, maybe it happens, but if that happened, probably we just like, hey, I am so not able to, I'm sorry, I don't mean to be bad. Okay, you guys stay healthy from inside to outside as long as possible. Until next time, bye bye.